มันคืออะไรมันกินได้ไหมมันสะอาดไหมหลายคำถามต่างๆแม่คิดกำจัดเลยนะแม่ก็ช้อนทิ้งถ้าพูดว่ามาจากธรรมชาติเขาไม่ซื้อเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องยกขึ้นมาเลี้ยงเริ่มต้นด้วยความที่อยากจะมาเป็นเกษตรกรนะคะหนูเองเรียนจบบริหารการจัดการโลจิสติกมันจะมีงานให้รวมกลุ่มกันสร้างกิจการอะไรให้มันแบบเป็นเจ้าแรกๆหนูเลือกทำเครื่องดื่มจากลูกมะฮอกกานีแต่สุดท้ายเราก็ได้รับคอมเมนต์จากอาจารย์มะฮอกกานีถ้าจะให้มาเป็นผลิตภัณฑ์มันเป็นไปได้ยากบนความแตกต่างก็ต้องดูถึงว่าความเป็นไปได้ก็ต้องมานั่งถอดแล้วก็มานั่งศึกษาใช่มันแตกต่างจริงมันโดดเด่นจริงแต่มันไม่ได้เป็นที่ยอมรับเขาตั้งใจเรียนมากเขาเรียนแค่3 ปีครึ่งจบนะคะเขาได้เกียรตินิยมอันดับ1คนต้นรุ่นแม่นะยังไงก็อยากให้ลูกรับราชการมาอยู่ไร่จะเจอใครอยู่ไร่ก็ทำแต่ไร่ไม่เจออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นข้าราชการบรรจุใหม่มันก็สนุกเพราะว่ามีคนเจนเดียวกันเราเคยทำกันถึงขั้นทำให้อบต.ได้รับรางวัลที่หนูออกเพราะตอนนั้นเราได้รับโอกาสในการไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศก็ไปเรียนรู้แบบเกษตรของไต้หวันเราจับของเขาในส่วนของการบริหารจัดการแหละกลับมาปรับใช้กับเราก็เลยลาออกเขาอะอยากกลับมาทำงานสานต่อที่พ่อเขาเคยทำแล้วมาทำการเกษตรเนี่ยมันต้องอยู่ในไร่ในอะไรหน้าดำคล่ำเครียดให้เขาไปทำงานราชการเนี่ยมันน่าจะสบายไม่อยากให้ลูกมาลำบากกับเราไงด้วยความที่พื้นที่ตรงเนี้ยที่คุณพ่อหนูเริ่มไว้ตั้งแต่2542ทำเนี่ยโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่20 ปีไม่ใช่เคมีเลยก็คือเป็นพืชผสมผสานหมดเลยมันก็เลยทำให้เกิดผำเนี่ยขึ้นมาคือผำเป็นหนึ่งในพืชตระกูลแหน่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือผำก็เลยต้องอยู่คู่กับแหน่ซึ่งแหล่งน้ำเนี่ยก็จะมีแหน่เป็ดแล้วก็จะมีผำเนี่ยค่ะผำเนี่ยจะเม็ดแบบเล็กมากๆเนี่ยค่ะมันเยอะๆอย่างนี้มันจะเป็นทำให้ระบบนิเวศมันจะเสียไหมเราเคยมีปลาทำให้ระบบน้ำเราเสียไหมก็เลยตัดทิ้งมาตอนล่างเราก็ลงมาโยนให้ปลากลับกลายเป็นว่าปลาชอบก็เลยตักมาเลี้ยงปลาแต่ก่อนเนี่ยทุกร่องส่วนในที่เนี่ยเต็มไปด้วยผักอย่างเงี้ยเราก็เลยเริ่มถ้าเราเลือกที่จะทำผักถ้าเราทำได้เราก็จะเป็นคนแรกๆของตลาดเราจะมีพื้นที่การตลาดเยอะกว่าก็เลยเริ่มที่จะศึกษาหาความรู้ทดลองทำไข่ผักพอเราโฟกัสในส่วนของผำหรือไข่ผำมากขึ้นเนี่ยหนูอ่ะไม่มีโน้ตฮาวหรือไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับภาคการเกษตรเลยก็มองว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าเขาสั่ง5 โลอย่างเงี้ยเขาก็เอาขวดน้ำเปล่าแช่ให้เป็นน้ำแข็งแพ็คเข้าไปในกล่องแต่ผลสุดท้ายก็ไปถึงผู้บริโภคน้ำแข็งมันละลายแทบจะทุกรุ่นเลยก็เน่าทั้งหมดเลยต้องเคลมเขาโอ้ยย่อยยับ
แบบไม่ได้เก็บเป็นสถิติ ก็เป็น 20-30 โลเหมือนกันนะคะ ต่อเดือนน่ะแม่ก็จะขายแต่พวกผลไม้เนี่ยคือของในไร่เนี่ยก็มีส้มโอมะม่วงกล้วยขนุนมะกอกน้ำมะม่วงแก้วขมิ้นน้ำดอกไม้สีทองโชคอนันต์มะม่วงฝรั่งเขียวเสวยแล้วก็มันขุนศรี ตอนที่คุณแม่เขาสานต่อจากคุณพ่อเนี่ยรุ่นเปลี่ยนถ่ายเนี่ยมันก็คือเราผลิตได้แต่ขายให้กับพ่อค้าคนกลางเราไม่ได้ชอบภาวะของการที่ต้องแบบเขาให้เท่าไหร่แล้วเราต้องรับอะทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะเป็นคนตั้งราคาของสินค้าของเราได้ล่ะคุณแม่เขาก็บอกว่าจะทำไมให้มันยากก็เข้าใจว่ามันขายได้แต่เขาขายได้เต็มที่ราคามันต้องไม่เกิน40-50 บาทอะแต่หนูว่าหนูไม่ได้อยากได้ราคานั้นไงขายสุกเนี่ยมะม่วงโล30-40 บาทแต่เราเอามากวนแล้วได้กิโลละ150ก็ทำไม่พอลูกค้าสั่งเลยนะคือหนูอยากได้ในระดับหลักร้อยหรือว่าหลักพันความคิดที่มันแบบไม่ลงรอยกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็ส่งผลคือหนูจะเป็นสายแบบหักไปเลยเขาจะเป็นแบบบนมาแต่พอมันถึงจุดหนึ่งที่มันแบบบ่นเรื่องเดิมซ้ำๆมากบ่นลูกว่าเขาทำงานอะไรยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างจะไปขายตรงไหนขายให้ใครเขาเรียกความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนิดนึงไม่แน่ใจว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกหรือเปล่าแต่สำหรับเราคิดว่ามันคือสิ่งที่ถูกยกจากธรรมชาติขึ้นมาเลี้ยงเวลาที่เรายกขึ้นมาเลี้ยงมันก็เลยแค่ไปอยู่ในพื้นที่จำกัดที่เป็นรองซีเมนต์แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่พามลงไปปรากฏว่าเน่าตายยังไม่เห็นอะไรที่มันชัดเจนอะเราก็เลยว่านั่นมันคือต้นทุนคือการทำการเกษตรทุกอย่างมันมีต้นทุนหมดแหละกว่าที่มันจะให้ผลผลิตก็คือถ้าเอาแบบวันนี้พรุ่งนี้มันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นความผิดพลาดใช่ส่วนที่หนึ่งก็เพราะว่าเราปล่อยผ่านไปในปริมาณที่มันเยอะแออัดเกินไปสองคือตัวรองซีเมนต์เราซื้อมาใหม่จริงๆต้องทำกระบวนการกัดก่อนให้ปูนมันจืดก่อนถึงสามารถที่จะใช้งานได้แล้วก็ไม่มีธาตุอาหารเติมมันก็เลยแค่ผามกับน้ำเวลามันสะสมอยู่ด้วยกันเยอะๆมากๆก็ส่งผลให้เน่าเหมือนกันแรกๆเขาก็ไม่โอเคหรอกค่ะคือเรื่องรายได้เนี่ยมันต้องชัดเจนแต่แม่คิดว่าแม่เป็นแม่เขาฉันก็ต้องถูกคือในสิ่งที่เขาบ่นเขาติมันเหมือนเป็นคำเตือนว่าเขาอาจจะเคยผ่านในรูปแบบนั้นมาแล้วเขาอาจจะมองว่ามันไม่สำเร็จก็ได้แต่ในมุมของเราโลกที่มันกว้างกว่าเดิมโอกาสในการเรียนมันกว้างกว่าสิ่งที่เขาเคยเจอเราก็เลยพาเขาจากจุดที่เขาอยู่ตรงเนี้ยไปเจอโลกกว้างของเราได้รู้จักกับพี่ยังสมาร์ทเขาเป็นผู้ผลิตสารชีวพันธุ์ทางการเกษตรที่ใช้สำหรับเกษตรอินทรีย์เขาบอกว่าถ้าหนูอยากจะทำค่ะหนูจะใช้ปุ๋ยอะไรพี่เขาเลยไปทดลองเลี้ยงทอดสูตรออกมาอะไรเงี้ยก็เลยสรุปเป็นตัวน้ำหมักปลาในส่วนของตัวน้ำหมักปลาทางเรามีผลตรวจแลบมอเกษตรบางเขนโดยพันกรมประมงเรียบร้อยแล้วว่าค่าโปรตีนของเราค่ะอยู่ที่ประมาณ 21%ต่อผำ100 กรัมสำหรับตัวน้ำหมักปลาคนที่ทานมังหรือทานเจเนี่ยอาจจะทานไม่ได้เราก็เลยใช้เป็นจุลินทรีย์จากใบทองหลางก้านแดงพัฒนาขึ้นมาให้เหมาะสำหรับกลุ่มคนที่ทานมังทานเจเขาก็สู้ก็คิดในใจนะมันจะทำได้เลยก็คือยังสบประมาทเขาไม่เชื่อเขาด้วยนะถ้าเขาทำอะไรเนี่ยเราก็จะแอบมองเขาส
สำหรับผักเป็นพืชน้ำค่ะที่มีโปรตีนสูงมีวิตามิน B12 ที่ช่วยบำรุงสมอง แล้วก็จะยังมีไฟเบอร์มีคลอโรฟิลล์คือเป็นพืชที่แทบจะตอบโจทย์ของอาหารเกือบจะครบ5 หมู่สำหรับตัวผักจะเป็นเม็ดเล็กกลมๆสีเขียวลอยอยู่บนผิวน้ำจะมีสีเขียวที่แตกต่างกันออกไปตามธาตุอาหารที่ใช้เพาะเลี้ยงประเทศไทยเนี่ยก็จะมีผักอยู่2 สายพันธุ์ที่แบบเป็นหลักๆก็คือวูเฟียโกโบซาซึ่งโกโบซาเนี่ยก็จะพบได้เยอะเนี่ยในโซนภาคกลางกับอีสานอีก1 สายพันธุ์จะเรียกว่าวูเฟียออไรซาเนี่ยจะมีขนาดที่มันใหญ่กว่าออไรซาเราจะเจอทางโซนภาคเหนือเพราะว่าอากาศมันจะเย็นกันเขาเอามาทำเป็นขนมปังกระเทียมหน้าผำข้าวเหนียวสังขยาผำแล้วก็เขาก็มาทำบัวลอยอย่างกับทองม้วนเนี่ยเขาก็เอามาทำแล้วเขาก็มาชงน้ำมันชะไข่ผำมาชงเป็นเครื่องดื่มอ่ะมันสามารถมาทำแบบนี้ได้ด้วยเลยซึ่งเราก็ไม่เคยไปกินที่ไหนมาก่อนแต่พอมาชิมแล้วมันมีความเขาเรียกอะไรล่ะมันมี texture เวลาที่เราดูดปื๊ดกินเข้าไปเนี่ยมันจะมีเป็นกรึบนิดมันเหมือนเราได้เคี้ยวอะไรแบบที่มันเข้าไปพร้อมกับเนื้อไข่ผำอ่ะก็ชื่นใจแหละสำหรับในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมเนี่ยทำให้มันสะอาดเนี่ยคือ1เราใช้ตัวน้ำ RO 2เครื่องซักผ้าในการทำความสะอาดเครื่องซักผ้าเนี่ยหนูซื้อมาใหม่สำหรับใช้เฉพาะผักเพราะว่าแรกๆที่เราร้านทำความสะอาดคือใช้มือใช่ไหมคะแล้วก็แบบขยี้ขยำแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าในมือของเรามันอาจจะมีจุลินทรีย์อะไรปั่น1 รอบค่ะรอบละ5 นาที4 รอบแล้วก็มีการใช้เบกกิ้งโซดาในน้ำที่1ในการชะล้างตัวผักแล้วก็เอามาสลัดแห้งด้วยถังปั่นมาดนะคะเมื่อได้แล้วค่ะก็เอาไปแช่ตู้เย็นช่องแช่ผักปกติถ้าในส่วนของเทคโนโลยี IoT อะค่ะเราใช้ในกระบวนการเพาะเลี้ยงในการแบบวัดค่าน้ำค่ะ pH ของน้ำอุณหภูมิที่มันเหมาะสมผาม1ลองซีเมนต์เนี่ยขนาด1 เมตรค่ะหนูปล่อยต้นทุนผามลงไปที่200 กรัมเราจะได้กลับคืนมาตั้งแต่1 ถึง 3 กิโลค่ะเพราะว่าเราก็ต้องการตอบโจทย์ของผู้บริโภคในด้านของความหลากหลายเพราะว่าเราเป็นคน Gen Y Gen Z เราก็อยากจะนำเสนอเฮ้ยกลุ่มเพื่อนเราหรือความชื่นชอบเด็กๆแต่ในความเป็นจริงพอทำออกไปผลิตภัณฑ์ดีแตกต่างจริงแต่กำลังการซื้อไม่ได้เยอะไม่ได้เหมือนกับกลุ่มคนผู้สูงวัยอย่างเงี้ยคิดว่าการเป็นเกษตรกรน่ะง่ายแต่ในความเป็นจริงหนักกว่าอีกคือแบบต้องควบคุมคอนโทรลบริหารจัดการทุกอย่างความคิดสมัยก่อนแรกๆเกษตรกรทำแล้วจนอันนี้คือถูกเพราะสมัยก่อนทำแล้วขายคนกลางไม่ได้ขายเองแต่ณสถานการณ์ปัจจุบันเกษตรกรทุกคนสามารถตั้งราคาสินค้าของตัวเองได้ตามคุณภาพของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะเลือกวางตลาดของตัวเองได้แล้วยอมแพ้ไม่ได้เขาก็จะบอกว่าทำไปกับเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่เห็นจะได้อะไรมันมีแต่แบบต้นทุนที่มันเสียไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราอะมองเห็นว่ามันมีโอกาสถ้าย้อนกลับไป 4-5 ปีที่แล้วผัมมันไม่ได้แมสขนาดนี้แต่ตอนนี้มันแมสมากขึ้นการเข้าถึงข้อมูลของผู้บริโภคที่มันมากขึ้นคือตกผลึกแล้วในระดับหนึ่งว่าตลาดของความเป็นผัมเบสออนบนพื้นฐานของความเป็นแบบธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเพราะว่าเราทำบนกำลังการผลิตหรือว่าฐานการผลิตที่เราสามารถทำได้เป็นลูกค่ะลูกละ2 บาทเจ๊เอาเลือกแล้วก็คนรุ่นก่อนก็คือแบบทำบัตรก็คือขายเลยแต่สำหรับเราอะอะไรที่มันเป็นสินค้าใหม่อะถ้ามันไม่ได้ชิมอะเขาก็อาจจะไม่ซื้อก็ได้ใช่มันอาจจะต้นทุนมันเพิ่มแต่มันได้การตลาดที่มันยาวๆผลิตภัณฑ์ในการแปรรูปโอ้เยอะแยะมากมายทำเยอะมากแต่สุดท้าย
พอเราไปออกบูธอะค่ะจำหน่ายสินค้าจริงๆอะไอของต่างๆพวกเนี้ยไม่ได้รับการตอบรับเลยอย่างคุกกี้อย่างเงี้ยเขาจะมีความรู้สึกมันหวานไปทำไมต้องมีเนยพอมาเป็นผำก็จะแบบมันไม่ได้นะหนูเสียเวลากับการแบบเฮ้ยอะไรที่มันแปลกต้องดีแต่สุดท้ายอะค่ะทั้งสองอย่างเนี่ยไม่ได้ตอบโจทย์นะปัจจุบันผู้บริโภคเลือกอะไรก็ได้ที่มันดีต่อสุขภาพที่สุดอะไรที่ปรุงแต่งน้อยที่สุดอันนั้นคือสิ่งที่ตอบโจทย์ไปเจอเครือข่ายคอนเน็กชันอย่างบริษัทใหญ่ๆจนสุดท้ายสินค้าของเรามันขายได้แล้วก็มีออเดอร์เข้ามาเยอะส่งขายณปัจจุบันนะคะก็มีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ณปัจจุบันก็คือส่งรถห้องเย็นวันอาทิตย์ไปส่งครั้งหนึ่งรวมถึงก็เอาไปแปรรูปร้านอ้อมกอดคาเฟ่แล้วตอนนี้มีไปขายแล้วค่ะที่ต่างประเทศก็คือไปเยอรมันอย่างตัวผงเนี่ยตอบโจทย์คุณประโยชน์ของตัวผักเพิ่มสูงขึ้นจากการตรวจคุณภาพจากแลบคือสามารถเอาไปทำเวชสำอางได้ตัวโจ๊กเนี่ยสามารถที่ไปอยู่ในวิชาชีพที่เรียกว่าในสายของผู้ป่วยหลักๆของแพทย์แผนไทยก็คือโภชนาการอาหารเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วก็อาจจะมียาร่วมด้วยเราก็ทดลองด้วยตัวเราเองด้วยเคยกินตั้งแต่น้ำยาผำไข่ตุ๋นผำทุกอย่างที่ทำมาปรุงอาหารก็ถึงมีความเชื่อมั่นที่เราใช้กับผู้สูงอายุเนี่ยก็คือ1เขาไม่ต้องการโปรตีนจากเนื้อสัตว์แล้วอาจจะได้โปรตีนจากพืชและปลาหรือว่าผักแต่ว่าบางคนก็จะทานผักไม่ได้ก็เลยต้องใช้ตัวนี้แล้วว่าสะดวกกับญาติสะดวกกับผู้ป่วยที่ชราหลักๆแพทย์แผนไทยก็คือโภชนาการอาหารเนี่ยสำคัญที่สุดก็เป็นอาหารที่ดีอย่างหนึ่งถ้าเกิดมีความรู้แล้วก็มีแหล่งที่มาที่ถูกต้องหลังจากเข้ารับการผ่าตัดไส้เลื่อนร่างกายไม่สามารถที่จะใช้การรับประทานอาหารโดยปกติได้ก็เลยต้องใช้โจ๊กผำซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เข้ามาแทนที่อาหารปกติโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยสนใจเรื่องของการดูแลสุขภาพอยู่แล้วสิ่งที่สังเกตเห็นชัดก็คือว่าการฟื้นตัวมันฟื้นตัวได้ไวถ้าเราจะใช้คำว่าซูเปอร์ฟู้ดมันก็สามารถจะใช้ได้สำหรับผู้ที่ได้เข้าไปลองใช้จริงแล้วเกิดผลกับตัวเขาจริงเขาก็จะคิดในผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบเจนเขาเราก็จะคิดผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นเจนเราเลยมันเป็นพืชมหัศจรรย์จริงๆทำกับอาหารทุกชนิดได้เนาะเราก็จะเชื่อมโยงกับภายในชุมชนผลผลิตจากชุมชนค่ะเราเลือกไข่พำเพราะว่ามันเป็นพืชที่เป็นซูเปอร์ฟู้ดมีคุณประโยชน์เป็นพืชทางธุรกิจสนับสนุนเกษตรกรนะคะคือกระแสตอบรับดีลูกค้าทานเยอะขึ้นค่ะจำนวนการสั่งออเดอร์เยอะขึ้นเราก็จะมีเป็นประจำทุกเดือนมีตลาดกว้างขึ้นแล้วก็มาชวนกันเลี้ยงจะทำไรเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วเพราะว่าก็มาเลี้ยงทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้ใครจะรู้ว่าจะมีเงินเยอะขนาดนี้ใช่ปะตอนนี้ก็เลี้ยงต้องลองค่ะส่งทิ้งก็ถ้าเป็นกิโลก็โล60ก็ได้เยอะนะแม่เย็นแล้วเลี้ยงดีไม่สามารถระบุได้ว่าระยะเวลาที่ดีที่สุดในการเพาะเลี้ยงผักคือเท่าไหร่แต่ว่าขอระยะเวลาแบบน้อยที่สุดก็คือ7วันในการที่จากที่เราขายผักขายผลไม้อย่างเดียวใช่ปะเดี๋ยวนี้เรามีของแปลกที่ในตลาดไม่มีเราอยู่เจ้าเดียวอุ้ยไผ่พั่มนะไปดูคือมีเราเจ้าเดียวที่เอาพั่มไปขายในตลาดนะทีนี้กลับกลายมาเป็นว่าพั่มเป็นหลักผักน้อยลงตอนแรกก็ยังมองลูกว่ามันจะไปได้เท่าไหร่มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมแต่ผลที่สุดมันเป็นรายได้ที่ไม่คาดคิดเลยแทบไม่เชื่อเลยนะเราทำโดยแบบใช้ภูมิปัญญาพื้นบ้านทำอย่างเงี้ยนะที่เขาคิดมันผิดไหมมันไม่ผิดไอ้สิ่งที่เราคิดมันก็ไม่ได้ผิดแค่เรามองคนละมุม
แต่สุดท้ายมันอาจจะมีจุดที่มันผิดหวังสุดท้ายไอ้จุดที่มันผิดหวังเราก็จะหันกลับมามองว่าบางทีไอ้สิ่งที่เขาพูดมันก็จะเป็นสิ่งที่ถูกก็ได้บริเวณตรงนี้นะคะก็คือเป็นโซนที่เราเพาะเลี้ยงไข่ผำวิถีชีวิตมันไม่เหมือนก่อนแล้ว เพราะว่าอะไรไม่ว่าจะเป็นสภาพสิ่งแวดล้อมอากาศตลาดทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว มาตอนนี้ต้องแข่งขันต้องว่องไวถึงจะไปรอดต้องคิดใหม่ทำใหม่แต่ว่าก็ไม่ให้ทิ้งแบบเก่าเดินคนละครึ่งเราสามารถเดินไปด้วยกันได้